ยะสุนดานามอมุยก็จะขี้กษากว่าไอลำงาไอเร่มวยชงเดมเรละไงมีทะเจ้ากงละไงมีงายดะชีก็ชีนาประติงฉันหากับจะขี้กับพอล้ำกับเรนะเจ้ากงเล็ดมเรมชานิเทมุงไกรเปียวใจไอวาเรดะและนี้มีนาทะก็ชีนำเดช่วยนาเทมเรนฉันว่ากับไอชเลยชีก็จะขี้กนูวุมัดละไงสามูกับลายดะได้ลูกับไอเทชีก็ไกรกบูเล็ดมเรเดมเรมชานิเทกบูกราวาพยาชานากูงูนาแต่จะขี้กนูเพถ้าไพดัดอยู่ยังลู่ถ้าไพดะแล้วข้องมาสมหลังถ้าไพสกุดอยู่ติมลู่ถ้าไพมาจ่อเอ๊ะได้ไงลู่ไพใส่กาเรงูน่าเชะจะขี้กนัวกันก็ด้วยกะนะแต่จะขี้กนัวกันก็รองไงจะขี้ก็ชาเพก็แต่มาเกาก็ง่ายพุนดูกบาลจาก็มระตนเกาได้ดะแต่กูกันก็น่าจะขี้ก็ชาเพโชก็ยังก็แต่เจ้ากงว่ามุ่งจะขี้กนูเพลู่ไพใส่เทมเรเดไพมัดหวานนะมเรก็ว่าพยาชาใส่ดะแต่ส่วนจะขี้กนูเพพยาชาไอชนะก็นะแต่เจ้ากงว่าก็มันจิมัดว่าใส่ดะก็เดสีที่ไมโครไอเทไกรมันจิกบาครุมัดว่าใส่ดะแต่มาจ่อตุมตามชานีก็พามาจ่อแต่กูพิเนกุนงูนะหนึ่งวัดนี้เพจะบ้าว่าวัดอยู่ดะแต่ส่วนจะบ้าว่าวัดไอชเลยก็หนึ่งวัดว่าก็สักว่ากันนูดังสีมัดไอนัดนี้เพชองสกัดนะแต่เจ้ากงเพมันจิกรากโลดาไอฉันเทเรียกุนงูสัญญังฉันเทมงเรียงอ่ะแต่พังอักจาชางาตัวไอก็นะอักจงชาสีไอนัดนี้เพไปสกานาสันอยู่ยังมงแต่นี่มงเรียงอ่ะบุมนัดขานัดลงครงนัดพุนกวานัดยองเพสัญญังมงก็แต่มงเรียงอ่ะนะชาไทยดะแต่สุดเลยหนึ่งวัดว่าก็แต่คูเรยังก็แต่ว่าเพกว่าไอนัดก็มชาก็น่าบินว่าไอนัดก็ไรใส่พาบุนัดกว่าเพเจสุญญาใส่งูสุนัยมันจ่อเจ้ากงว่าตุมตามชานี่ก็อาการหนึ่งวัดแต่นี้ไงพังนั่งไงก็สาวัดอยู่ติมแต่มงครักงานะวัดอย่าลู่ไอดะพังสุมเชะมเรมชานั่งไงมีก็ไกรจ่อไอกูสุญญาลู่ไอนุมมิถวยมีงายงูสุนทันยังฉันเทก็เมาเสดะอันนุมวามิถวยงานามงน่าอยู่กำมงกำไรติมชานีไกรสุนัยมจ่อเจ้ากงว่าตุมตามชานีก็แต่นุมมิถวยก็มิถวยไปว่าถวยอยู่เอชเลยก็แต่มิถวยนุมจันมงมีช่องหน้าหนึ่งวัดไอนิซอนงามนัดอีหยงเพสกาลานาสันอยู่ยังก็ได้มงเรียงอ่ะก็ได้มงเรียงอ่ะพังสทุมไปมีถวยอยู่ดัดไอชเลยก็อะไรแข็งเรียเพมวยแต่ก็ไม่ชาก็เรียจะขี้กนัวกันก็นากระชาเพกะล้านนะพุนดูนจาก็มระเกาได้จะขี้กระชาก็สีเกตไอมาจ่อดุชาพิงายแต่ว่าเพก็พาคงกาโลมงหลังไรแต่จะขี้กระชาเพมระเกาได้พุนดูกระก็เรียก็มจิไอวาชาจีเอชีเพวาสันลานาแต่พุนดูก็ชัดกระดามีจะดึงครูมีมงกุนมุจะลู่จังก็ขาไรติมไม่เอแต่นี่ลาซาจนะนางระไอเดคอมัดวาสนุโลงูนะสามตันมูงูสุนดัดไอตะตุมตามชานิมงมีถวยนุมวาสุเนเทมเรนมจิงาไอเจ้ากงวาเพจะขี้กชาเพมระเกาดาไอพุนดูชราเพวาสันลานะมีถวยนุมวาเทดได้ลุชานีกุนเล็ดอเตนนะเซมโจเดพุนดูก็จะขี้กชาอันราแคบนี้ชินีเพนำหลับตัวล้านนะพุนดูก็เยจขัดเล็ดนางระไอเดเรวาโลได้ลุชานีชาลานาคอมอดวาโลงูนาแต่คูซากโลตัดไอพังโกมจิไอมชามงไม่มัดไว้ดะแต่มจ่อ
ได้มองมุยทะละกับนาอันเจลปูลมาสัตลุไอเรติมจาก็ไม่นวยได้กาเดจขัดไรได้จนเรสัตลุไออารมณ์อะไรจะขีกชานีพุนดูพุนกรอขันไม่มระได้กาก็นั้นก็ไปเกาไรดะชิงเรจังที่นังกับไอวาก็ติงไปติงนาพินว่าไองาอันเจกจีกว่านีใครไลว่าไอมองมุยละไงมีเร